สวัสดีครับผมนาย GB วันนี้เรามาดูสตาร์เตอร์บิลตัวไหนดีในลีกล่าสุด 3.27 ของ PoE 1 กันดีกว่า จะมีบิลไหนถูกใจเพื่อนๆบ้าง ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เอาล่ะถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลยครับสำหรับบิลแรกในลีกที่ดีที่สุดบิลแรกที่เล่นเป็นสตาร์เตอร์ได้ดีต้องยกให้พวกสแลมเพราะฟาร์มแบบเร็วเคลียร์มอนไวอีซี่อย่าบอกใครถือเป็นบิลที่เฟรนลี่กับทุกคนครับแม้ไม่เคยเล่น PoE 1 มาก่อนก็ตามนะเนื่องจากเป็นบิลที่หาของค่อนข้างง่ายกว่าบิลอื่นพอสมควรถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกหรือว่าเล่นสกิลระยะไกลจนเบื่อแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ลองมาเล่นดูครับจะสกิลไหนก็ได้นะแต่ที่แน่ๆหนึ่งตัวที่ไม่เล่นไม่ได้นะครับตัวนั้นต้องเป็นเบอร์เซอร์เกอร์เลยครับเป็นคลาสใน PoE 1 นะที่เกิดมาเพื่อสกิลระยะประชิดจริงๆตีไวแถมแรงหน้าสั่นด้วยวอลครายเนี่ยบอสก็บอสเถอะบางทีอะ แต่ในส่วนของบัตรไลท์ Ascendancy ที่เพิ่มมาใหม่ในลีกนี้นะครับต้องอันนี้เลยครับเบอร์เซอร์เกอร์เพราะว่ามีเพิ่มวอลครายสปีดตรงสายเป๊ะๆหรือจะมาอันนี้แทนก็ได้ครับถ้าไม่ชอบอันนั้นเพราะว่ามีโปรเฟกกราวนะ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับบิลสแลมไม่ได้มีแค่เบอร์เซอร์เกอร์ครับสเลเยอร์ก็สามารถเล่นได้เช่นกันแถมตอบโจทย์สุดๆกับบิลบีสแลมเลื่อนไหลนะครับวันนี้ก็โหดดิบเถื่อนแถวนี้มันอยู่ยากไม่แพ้กันจริงๆแถมมันดูเล่นง่ายกว่าด้วยนะเพราะว่าไม่ต้องไปยืนคุยกับมอนมากครับผมตีไปวิ่งไปโดดไปแล้วค่อยมาเก็บของก็ยังได้และบัตรไลน์เนี่ยต้องอันนี้เลยนะครับเพราะว่ามีดีบัฟหมดไวแล้วก็รีเฟรกอันนี้ช่วยได้เยอะพอสมควร เอาล่ะดูกันมาถึงตรงนี้แล้วมีใครคิดถึง Dead Eye บ้าง ถ้ามีนะครับจัดไปเลยกับ Build Kinetic Blast ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง คือ Kinetic เนี่ยเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วนะทุกคนลีกนี้ GGG ยังปั๊มให้อีกเหรอโอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ แต่ก็มีคำเตือนอยู่นิดนึง ตรงที่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะหน่วงหรือช้าสักหน่อย แต่ถ้าผ่านไปได้นะทุกคน บอกเลยว่าเป็นบิลที่ใช้ฟาร์มแบบดีโคกๆเพราะ Dead Eye มันฟาร์มไวอยู่แล้วไง เรื่องฟังไว้ใจเจ๊ก็ได้เจ๊บอกก่อน PV 2เจ๊เคยสุดมาก่อนและก็ยังเป็นอยู่อีกส่วนบัตรลายแนะนำอันนี้เลยนะเพราะว่ามีเพิ่มเอฟเฟกต์บัฟมือทาสครับ 20% นะถือว่าเยอะนะทุกคนแล้วบิวต่อไปก็แจ่มแมวไม่แพ้กันกับบิวปลาขวดถ้าคนไหนเคยเล่นใน PV 2มาแล้วไม่ชอบไม่โอเคเนี่ยลองเปิดใจมาเล่นใน PV 1ดูรับรองนะว่ามันอาจจะเป็นหนังคนละม้วนกันก็ได้จริงๆสามารถเล่นเป็นสตาร์เตอร์ได้เลยนะ สำหรับบัตรลายบิวปลาขวดผมก็แนะนำเหมือนเดนายนะถ้าคนไหนดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่โดนสักบิวอยากได้ชีนอะไรเงี้ยงั้นไม่ดูบิวต่อไปกันเลยดีกว่ากับไวเปอร์สไตร์อยากจะบอกว่าบิวนี้แหละแรงตามงบของแท้แต่ไม่ต้องกังวลไปถ้าไม่ได้มีงบบานปลายอะไรขนาดนั้นนะครับแค่งบกลางๆเนี่ยก็ไต่ดาเมจไปได้ถึงหลักล้านแล้วล้านเหรอเพื่อ โดยตัวที่แนะนำสำหรับบิลนี้แน่นอนว่าเป็น Shadow Ash นะครับเพราะเพิ่งได้ปรับบาลานซ์ในลีกนี้สดๆร้อนๆเลย ปรับมาแบบเฮ้ยบิลนี้ต้องเข้าแล้วแหละอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าใครใจรักเดนไอนี้ก็ได้เช่นกันไม่ได้ว่าอะไร แล้วบัตรลายก็ต้องอันนี้เลยดึงดาเมจท่า 50% มาเป็น Chaos นะครับแถมเพิ่มดาเมจ Chaos อีกรับจบจริงๆกับบิลนี้ เอาเราต่อไปเรามาดูบิวกับดักกันบ้างทุกคนกับบิวเบสเซกิเนตลิฟไมล์ชื่ออาจจะดูยาวไปนิดนึงแต่บอกตรงนี้ได้เลยว่าเป็นบิวสตาร์เตอร์ที่ GG Easy สุดๆเรียกได้ว่าบิวรับจบเลยก็ว่าได้สำหรับบิวนี้ที่บอกว่าดีเนี่ยก็เพราะว่ามันฟาร์มได้ในระดับ Kinetic Blast เลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลนะว่ามันจะเป็นสตาร์เตอร์ไม่ได้เพราะว่าต่อให้งบน้อยก็ยังแรงอยู่ดีสำหรับบิวนี้ ฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ลองเล่นดูอาจจะเจอบิวที่ตามหามานานก็ได้นะใครจะรู้จริงไหมส่วนบัตรลายของสายโทเทมเพื่อนๆว่าไงดูแล้วมันไม่ค่อยตรงสายเลยว่าไหมยังไงเพื่อนๆก็ลองมาแนะนำกันดูได้นะว่าเล่นอะไรกันเอาเป็นว่าเราไปดูบิวสามัญประจำ PoE กันดีกว่าสามัญขนาดไหนหนีไป PoE 2ก็ยังเจอ
กับ Lightning Arrow โลและเธอคนนั้นที่เป็นเจ้าของบิลนี้ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ด้วย นอกจากเดดไอยังไงล่ะ แต่ทั้งนี้ทุกคนการเคลียร์แมปฟาร์มไวของบิลนี้มันก็แลกมากับความบอบบางนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเล่นแล้วตายบ่อยเนี่ยก็อาจจะมีท้อกันบ้างบางที แล้วบัตรลายก็นี่เช่นเคยของดีที่ไม่ใช่ขิงดองนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์บัฟมือเนี่ยอย่างแหลมเลย เอาล่ะถ้าใครคิดว่าไม่มีบิลบินเนียนมีครับผม แวะมานิดนึงกับบิวอนิเมะเวพอนแล้วก็โอลี่ลิริกแล้วก็จะเล่นวิทหรือเทมพราก็ได้แล้วแต่ใจสั่งมาสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนไหนที่ไม่เคยเล่นมินเนี่ยนมาก่อนเลยเนี่ยแนะนำให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเองเลยนะเพราะโดยส่วนตัวเองผมไม่ได้เล่นสายมินเนี่ยนเป็นหลักนะครับส่วนบัตรลายสายมินเนี่ยนต้องอันนี้เท่านั้นครับผมทำมาเพื่อมินเนี่ยนแบบแทรชชูเลยจริงๆเลือกเอาได้ตามชอบเลยนะมีทั้งเพิ่มเลือดเพิ่มดาเมจมีหมดโคตรดีและถ้าคนไหนไม่อินมินเนี่ยนนะครับแต่อินโทเทมลองบิวนี้ดูแล้วกันกับบิวพาวเวอร์ไซฟอนโทเทมบิลนี้เป็นบิลโทเทมที่จัดว่าเคลียร์แมปได้ดีพอสมควรและตัวที่แนะนำกับบิลนี้แน่นอนว่าต้องอาร์คเมดสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปหากันได้เลยส่วนบัตรลายของโทเทมเนี้ยก็อันนี้มันหาตรงสายยากแฮะเอาเป็นว่าผมไม่แนะนำอะไรเป็นพิเศษแล้วกันนะใช่พอพูดถึงโทเทมมันยังมีอีกอันหนึ่งนะครับยังมีอีกบิลที่แนะนำก็คือ Explosive Velo Ballista หรือ EA Ballista นั่นเอง ถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะดูตึงมือไปสักหน่อยนะครับ แต่เล่นเป็นสตาร์เตอร์ลีกได้แน่นอน ถ้าคนไหนชอบใจรักโทเทมเนี่ยแนะนำจริงๆ ส่วนบัตรลายก็เหมือนที่พูดไปก่อนหน้านะครับ คือมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษจริงอะสำหรับโทเทม โอเคแล้วทีนี้เราก็มาดูบิว AFK เอ้ยไรเจอร์ไฟกันดีกว่านะครับ หรือที่หลายคนรู้จักกันว่า RF บิลนี้ยังได้อยู่นะทุกคนอึกถึกทนมากผ่านไปไม่รู้กี่ปีนะครับยังเล่นได้อยู่อ่ะคิดดูดิถึงจะอย่างนั้นนะครับก็ยังคงเป็นบิลสตาร์เตอร์ได้อยู่เอาล่ะแล้วสุดท้ายนะทุกคนต้องบิลนี้เลยดาบล่องนภา ถึงจะเล่นเป็นสตาร์เตอร์ลีกไม่ดีตีไม่แรงแต่มันก็เล่นแล้วเฟี้ยวทุกคน